ไข่นับว่าเป็นอาหารที่ราคาถูกประกอบอาหารได้หลายชนิดและมีคุณค่าทางโภชนาการสูงมีสารอาหารหลายชนิดมีคุณค่าเทียบเท่ากับธาตุเหล็กในเนื้อสัตว์นะคะวันนี้มัมคุกกิ้งมีเมนูไข่มาฝากคุณแม่ๆที่ทำตามได้ไม่ยากแถมได้ประโยชน์แบบล้นๆไปดูวิธีทำไข่ดาวน้ำในซอสมะเขือเทศกันค่ะต้มน้ำซุปให้เดือดใส่ซอสมะเขือเทศปริมาณสามารถเพิ่มหรือลดได้ตามชอบได้เลยค่ะปั้นหมูบดใส่ลงไปต้มจนกว่าหมูจะสุกนะคะใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะแล้วก็ต้มให้ไข่สุกพอไข่สุกดีปิดไฟตักใส่ถ้วยก็พร้อมป้อนเจ้าตัวน้อยแล้วล่ะค่ะติดตามเมนูอาหารเด็กทุกช่วงวัยได้ในมัมคุกกิ้งนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ